อมหมกทรงเครื่องใบกะเพราเนื้อหอมจังเลยว้าวเยอะเลยมันน่ากินอย่างนี้ไม่มีปลาไม่รู้สุกไหมนะเฮ้ยหอมว่ะสุกทำไมจะไม่สุก